อารมณ์คืออารมณ์มันเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ภายนอกบางทีสถานการณ์ภายนอกมันบีบคั้นมากอารมณ์มันเกิดเราก็รู้ว่าไม่ทันคือมันปรับใจยังไม่ทันคือสถานการณ์มันบีบคั้นมากพอมันปรับใจไม่ทันเนี่ยเวลานั่งสมาธิถึงบางครั้งเนี่ยความน้อยเนื้อต่ำใจบางครั้งมันเป็นกิเลสน้ำตามันร่วงอย่างเงี้ยมันสงบมันลึกๆอยู่ข้างในแต่ความน้อยเนื้อต่ำใจมันยังอยู่ตรงนี้มันจะมีอุบายยังไงคะถึงเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าให้คือตัวกูของกูมันออกมาค่ะอาจารย์แต่ว่ามันยังปรับไม่ได้มันก็ต้องนั่งมองไปอย่างนั้นนั่งมองไปทางน้ำตาอย่างเงี้ยมันไม่รู้จะมีจริงๆแล้วจริงๆมันถามsometimes the moods and emotions that we have, they're also conditioned by the environment around us, and it seems like these can actually be squeezing us or pressuring us, and so we have these moods arising, and this lady saying that sometimes the situation can actually impress quite deeply on her heart and make her feel quite upset, and so she's just asking Ajahn about dealing with this situation like this. จริงๆแล้วความสงบของใจเรามันยังไม่สงบมากหรอกสติสมาธิมันยังไม่ตั้งมั่นมันต้องบำเพ็ญสมาธิบารมีให้มากหน่อยเมื่อมีสติตั้งมั่นแล้วมันจะมีปัญญาที่จะพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงของอารมณ์มันเป็นความทุกข์มันเป็นไฟคือความร้อนเรามือไปจับไฟมันก็ร้อนนี่ถ้าเราแยกใจออกจากอารมณ์เนี่ยนะไม่ไปจับอารมณ์มันก็ไม่ร้อนนี่แต่ใจเราไปคุกเข้ากับอารมณ์นั้นมันก็เลยวางไม่ได้มันก็เลยนั่งนิ่งๆหรือว่าอะไรเราคิดว่ามันสงบแต่ไม่สงบหรอกน้ำตาไหลหรือว่ามีความทุกข์เนี่ยเพราะว่าใจเราไปยึดไปผสมกับอารมณ์นั้นนี่เพราะว่าสติสมาธิเราอ่อนเนี่ยนี่ใจเลยไม่แยกจากอารมณ์จริงใช่มันแยกแต่เราไม่มีปัญญาที่จะพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงบอกมันก็ไม่วางเพราะนั่นแหละเพราะกำลังของสมาธิมันมีน้อยเหมือนมีดไม่คมโยมมีมีดโยมว่าใช่โยมจะไปตัดกิ่งไม้ทวารถ้ามันทื่อมันก็ไม่ขาดโยมมีมีดแล้วโยมมันน่าจะขาดโยมต้องมารับมีดการรับมีดคือทำสมาธิโยมคิดว่าโยมมีมีดแต่ว่าโยมไปตัดทวารมันไม่ขาดที่โยมว่าเห็นอยู่เห็นอารมณ์อยู่แต่ว่าบอกมันก็ไม่ปล่อยวางเพราะมีดมันทื่อนี่โยมต้องมาทำสมาธิมารับมีดนี่รับมีดพอทำสมาธิแล้วพอรู้สึกว่ามันมีสมาธิแล้วหรือคิดว่ามีดมันคมแล้วก็ไปฟันกิ่งไม้แต่วันก็ขาดอันนี้สติสมาธิมันไม่มีกำลังใช่ถ้าสติปัญญามันพิจารณาไปนะถ้ามีสมาธิแฝงมันพิจารณาอะไรมันหลุดหมดมันขาดหมดสมาธิมันไม่ค่อยนิ่งค่ะเวลาทำกำหนดสมาธิแล้วมันอยู่ได้ไม่นานค่ะก็มักจะไปพิจารณามากก็แบบนี้ถ้าเราพิจารณาแล้วเนี่ยมันละวางไม่ได้ให้หยุดคิดหยุดพิจารณาให้กำหนดสติกลับมาที่ลมหายใจหรือพุทโธกำหนดพักจิตตรงนี้เหมือนรับมีดตรงนี้สักพักนึงแล้วถ้ามีอารมณ์ขึ้นมาค่อยพิจารณาใหม่แต่นี้มันอาจจะหลุดก็ได้ที่โยมจะคิดไปเพื่อแก้ปัญหาโยมดันทุลังไปที่จะละอารมณ์นี้มันไม่มีกำลังมันตัดไม่ขาดมันก็เลยเกิดความเศร้าโศกเสียใจน้ำตาร่วงบางครั้งมันหยุดได้ค่ะมันเหนื่อยเองมันกลับมาพิจารณามันกลับมาพุทโธเองแล้วช่วงที่พุทโธเนี่ยช่วงที่พุทโธมันเหมือนครูบาอาจารย์บอกมันเหมือนพักใจคือมันก็เลยความรู้สึกว่าสงบมันอยู่ตรงนี้แต่มันก็ยังอยู่ได้ไม่นานมันก็จะเป็นอย่างนี้อาจารย์เอาตรงนี้แพงยาก that our minds get affected by emotions, moved by emotions, or that they attach to emotions. It shows that the strength of concentration is still quite weak, the strength of mindfulness and concentration, and so the emotions and the mind become one and the same thing. The mind is not able to separate itself out from its moods and thoughts, and so it's necessary to one has to build up the strength of mind, the strength of concentration, the strength of mindfulness and concentration, so that one can see the thoughts and emotions with greater ease, and the mind can separate out from these. And if one just keeps thinking about moods and thoughts, then
the mind has basically this type of reflection and thinking about it. The mind has no strength to actually cut through these because there's no strength of concentration in there, and so sometimes one just has to stop this wish to keep thinking about, say, for example, problems, and turn to a meditation object and develop concentration, develop the strength of mind. It can be compared to if one has a knife and one wishes to put it to use to cut through different objects, then if the knife is blunt, then it can't really be put to any use. And this is like a mind which is weak. It does not have the strength of concentration. Concentration can be compared to sharpening a knife, making a knife sharp. So it's necessary to come back and sharpen this knife through the practice of concentration. And then once the mind has been sharpened and honed, then it can be put to use and let go, cut through things and keep letting go of things. And so, because if we don't do that and we just keep attaching to these thoughts and emotions that arise, Tanajan was saying it's like grabbing hold of hot embers or fire, and it just keeps burning oneself, and it will always be a source of suffering for oneself. ก็ต้องมีความอดทนต่ออารมณ์สู้ต่อไปนะพยายามพิจารณาเห็นอารมณ์ว่ามันไม่เที่ยงแต่ว่าถ้าสติปัญญามันพิจารณาแล้วไม่หลุดอารมณ์นั้นไม่หลุดไปจากใจก็กำหนดสติทำสมาธิภาวนาอย่าไปสนใจอารมณ์นั้นอย่าไปสนใจใช่ใช่แล้วพอจิตมีกำลังแล้วเนี่ยถ้าเรารู้ว่าอารมณ์นั้นยังค้างในใจเราจะยกขึ้นมาพิจารณาใหม่ก็ได้แต่ว่าถ้าบางทีถ้าเราคิดว่ายังไม่มีกำลังก็อย่าไปสนใจมันแต่ต่อไปนั้นเดี๋ยวอารมณ์นั้นอาจจะขึ้นมาอีกแล้วเราค่อยพิจารณาก็ได้ค่ะอาจารย์คะแล้วเวลาถ้าเกิดอารมณ์กรรมฐานเปลี่ยนจากลมไปเป็นพิจารณาสุภาหรือความคลายสลับกันได้ไม่ใช่ว่าจะกำหนดลมอย่างเดียวหรือพุทโธเดียวจะกำหนดอสุภกรรมฐานก็ได้สองคำถามต่อเอา It's necessary then just to be patient and keep enduring in the practice. And if moods and emotions enter into the mind, then if one is unable to reflect upon these and let them go, then it's necessary just to turn to developing concentration as a means to cut them out from the mind. And this is like cutting them out temporarily. Once the mind is rested in concentration and it's been strengthened, then one can turn to contemplating this particular emotion that has arisen, or maybe when it re-arises again, and one will have greater strength to be able to put that down. And then also asking about alternating between different Kammatthana คำถามก็ภาวนาก็ใช้กรรมฐานก็สลับกันได้ใช่ไหมได้จะกำหนดกรรมฐานอานาปานสติกรรมฐานพุทธานุสติฐานอภิธรรมกรรมฐานมรณานุสติกรรมฐานอะไรกำหนดได้หมดนะกำหนดได้หมดแล้วแต่ช่วงนั้นอยากจะกำหนดกรรมฐานอะไรพิจารณาอะไรก็สลับกันได้เลยAnd when it comes to practicing, we can always alternate between different themes of concentration, whether it's watching the breath, using the meditation word Buddho, or death meditation, or contemplating the body. Whatever the mind wants to reflect upon, whatever theme it wishes to take up as its kammatthana, then we can actually use that and allow the mind to focus upon that. ว่าบางทีในขณะปฏิบัติเรามีความยินดีในรูปเนี่ยจะไม่เป็นรูปสิ่งที่มีชีวิตหรือวัตถุก็ตามแล้วก็ใช้สุภกรรมฐานเข้าไปบางครั้งเรามีความประมาทนะพิจารณามรณานุสติเข้าไปมันใช้ได้แล้วแต่ว่าเราจะอะไรมาใช้ For example, if one is aware that one has experiencing a lot of pleasure towards forms, whether they're living or material forms, then one can take up the asubha reflections, reflecting upon the unattractiveness of things as a way of going against one's attraction towards this. Likewise, if one realizes that there's this overall tendency to be heedless
and or careless in how one is going about one's life, then we can turn to reflecting upon death as a way of countering such tendencies that we may be having at that time.